เคยรู้สึกไหมว่าชีวิตของเราบางครั้งก็เหมือนติดอยู่ในวงจรซ้ำๆที่ไม่รู้จบวงเวียนอยู่กับความคิดเดิมๆที่เต็มไปด้วยความกังวลความกลัวหรือความไม่มั่นใจกับนิสัยบางอย่างที่เราก็รู้ว่าไม่ได้ช่วยให้ชีวิตดีขึ้นแต่ก็ยังเผลอทำมันอยู่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าและยังไม่รวมถึงปัญหาเดิมๆที่ไม่มีทีท่าว่าจะจบลงง่ายๆแม้เราจะพยายามแล้วพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงพยายามที่จะก้าวออกจากจุดที่เราเป็นอยู่แต่กลับรู้สึกเหมือนมีบางอย่างฉุดรั้งไว้เหมือนเสียงเบาๆในใจที่บอกเราว่าฉันเป็นแบบนี้แหละเปลี่ยนไม่ได้หรอกแต่วันนี้ฉันอยากชวนคุณมาลองรีเซ็ตสมองไม่ใช่แค่การพยายามคิดบวกแบบผิวเผินหรือการหลอกตัวเองให้รู้สึกดีแต่คือการตั้งค่าใหม่อย่างแท้จริงการลงมือปรับโปรแกรมความคิดและความเชื่อเดิมที่ฝังแน่นอยู่ในสมองของเราเพื่อให้จิตใจของเรากลับมามีพลังอีกครั้งและพาเราเดินไปสู่เวอร์ชั่นที่ดีขึ้นของตัวเราเองและนี่คือเหตุผลที่เราจำเป็นต้องรีเซ็ตสมองเพราะสมองมนุษย์นั้นมีสิ่งที่เรียกว่า neuroplasticity ซึ่งเป็นความสามารถอันน่าทึ่งของสมองในการปรับเปลี่ยนและสร้างเส้นทางใหม่ได้ตามประสบการณ์ที่เราพบเจอหรือแม้แต่จากการฝึกฝนอย่างมีเป้าหมายพูดง่ายๆก็คือต่อให้คุณเคยเป็นคนที่ขี้กลัวขาดความมั่นใจไม่กล้าพูดในที่สาธารณะไม่กล้าเริ่มอะไรใหม่หรือแม้แต่เคยรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าแต่สมองของคุณก็ยังสามารถสร้างเส้นทางใหม่ได้เสมอหากคุณค่อยๆป้อนคำสั่งใหม่ให้มันอย่างต่อเนื่องในทางที่ดีแต่สิ่งที่เป็นปัญหาคือคนส่วนใหญ่กลับเผลอสั่งสมองในทางตรงกันข้ามโดยไม่รู้ตัวพวกเขาคิดลบกับตัวเองบ่อยจนมันกลายเป็นความเชื่อที่ฝังแน่นอยู่ใต้จิตสำนึกตำหนิตัวเองซ้ำๆจนความผิดพลาดเล็กๆกลายเป็นสิ่งที่นิยามตัวตนและพูดกับตัวเองว่าฉันไม่เก่งหรือฉันไม่ดีพอบ่อยจนสมองเริ่มเชื่อว่านั่นคือเรื่องจริงทั้งที่มันอาจไม่เคยจริงเลยด้วยซ้ำแล้วการรีเซ็ตสมองมันได้ผลจริงแค่ไหนช่วยเปลี่ยนชีวิตคนได้จริงหรือเปล่าเคยสังเกตไหมว่าทำไมบางคนถึงสามารถเปลี่ยนชีวิตได้ภายในเวลาแค่ปีเดียวทั้งที่ก่อนหน้านั้นดูเหมือนชีวิตของเขาจะพังพินาศในแทบทุกด้านทั้งการงานที่ล้มเหลวความสัมพันธ์ที่จบลงหรือแม้แต่ความมั่นใจในตัวเองที่แทบไม่หลงเหลืออยู่เลยและเมื่อเขาคิดได้เขากล้าทำสิ่งหนึ่งที่เรียกว่ารีเซ็ตตัวเองใหม่เขาตัดสินใจเลิกเล่าซ้ำถึงเรื่องแย่ๆให้ตัวเองฟังไม่ว่าจะเป็นอดีตที่เจ็บปวดหรือความผิดพลาดที่เคยเกิดขึ้นเขาหยุดโทษโชคชะตาหรือสิ่งภายนอกแล้วหันมาเริ่มฝึกสมองให้ค่อยๆมองเห็นทางเลือกใหม่ในชีวิตแม้มันจะยังเลือนรางในตอนแรกก็ตามเขาบอกกับตัวเองวันละ10 ครั้งว่าฉันกำลังดีขึ้นทุกวันและที่น่าอัศจรรย์คือสมองของเขาก็ฟังและเริ่มทำหน้าที่ตอบสนองต่อความเชื่อนั้นอย่างเงียบๆจนเกิดเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เห็นผลชัดเจนในที่สุดโดยมีขั้นตอนรีเซ็ตสมองแบ่งเป็น3ขั้นตอนดังนี้ขั้นตอนที่1หยุดเล่าเรื่องเดิมในหัวเพราะถ้าอยากรีเซ็ตชีวิตจริงๆสิ่งแรกที่ต้องทำคือหยุดเรื่องเล่าในหัวแบบเก่าๆให้ได้ก่อนเพราะทุกความคิดที่ผุดขึ้นในแต่ละวันไม่ใช่แค่เรื่องลอยๆแต่มันคือคำสั่งที่สมองจะรับไปประมวลและพยายามทำให้กลายเป็นจริงถ้าคุณยังเผลอคิดอยู่เสมอว่าฉันมันไม่ดีพอสมองของคุณก็จะพยายามหาหลักฐานมายืนยันความเชื่อเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นความล้มเหลวเล็กๆหรือคำพูดดูถูกจากใครบางคนในอดีตซึ่งยิ่งคุณคิดซ้ำเท่าไหร่สมองก็จะยิ่งเชื่อว่าเรื่องเหล่านั้นคือความจริงเพราะฉะนั้นลองเปลี่ยนเรื่องเล่าในหัวให้เป็นคำพูดที่มีพลังมากขึ้นเช่นถึงตอนนี้ฉันยังไม่เก่งแต่ฉันกำลังเรียนรู้เมื่อวานฉันพลาดแต่วันนี้ฉันได้เริ่มต้นใหม่หรือฉันเลือกใช้อดีตเป็นบทเรียนไม่ใช่บทลงโทษแม้จะเป็นแค่คำพูดเล็กๆแต่ถ้าคุณพูดซ้ำๆทุกวัน
มันจะกลายเป็นเมล็ดพันธุ์ความคิดใหม่ที่ค่อยๆเติบโตและเปลี่ยนเส้นทางของสมองคุณไปในทิศทางที่ต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงขั้นตอนที่ 2 ฝึกสมองด้วยความตั้งใจเพราะการรีเซ็ตสมองไม่ใช่เพียงการคิดบวกแบบผ่านๆหรือการพยายามสร้างความรู้สึกดีในระยะสั้นแต่คือกระบวนการที่ต้องอาศัยการฝึกอย่างตั้งใจและเป็นระบบเพื่อให้สมองค่อยๆปรับเปลี่ยนรูปแบบการรับรู้และสร้างเส้นทางความคิดใหม่อย่างถาวรหนึ่งในวิธีที่ได้ผลและทำได้ง่ายที่สุดคือการจดบันทึก3สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวันแม้ในวันที่เหนื่อยหรือรู้สึกว่าไม่มีอะไรน่าจดจำแต่การฝึกมองหาสิ่งดีเล็กๆน้อยๆจะช่วยเปลี่ยนโฟกัสของสมองจากการจ้องมองปัญหาไปสู่การรับรู้สิ่งดีที่เคยถูกมองข้ามและเมื่อทำบ่อยเข้าสมองจะเริ่มเรียนรู้ที่จะหาแง่มุมบวกในชีวิตได้เร็วและง่ายขึ้นอีกหนึ่งวิธีที่ทรงพลังอย่างคาดไม่ถึงคือการพูดกับตัวเองหน้ากระจกด้วยถ้อยคำที่ให้พลังบวกเช่นวันนี้ฉันจะใจเย็นขึ้นหรือฉันคือคนที่มีคุณค่าเพราะการได้ยินน้ำเสียงของตัวเองพูดประโยคเหล่านี้อย่างจริงจังซ้ำๆจะช่วยย้ำเตือนความเชื่อใหม่ลงไปในจิตใต้สำนึกและสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับตัวเองในระดับลึกนอกจากนี้การให้เวลาสั้นๆกับตัวเองในแต่ละวันด้วยการทำสมาธิหรือหายใจลึกๆเพียง3 นาทีก็สามารถสร้างความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญเพราะมันคือการสร้างช่องว่างให้สมองได้หยุดพักจากความคิดอัตโนมัติเดิมๆและเปิดพื้นที่ภายในเพื่อให้ความคิดใหม่ๆที่มีพลังและสร้างสรรค์ได้มีโอกาสแทรกตัวเข้ามาขั้นตอนที่ 3 เลือกเส้นทางใหม่ให้ตัวเองเมื่อคุณเริ่มฝึกสมองให้คิดใหม่และค่อยๆเปลี่ยนวิธีมองตัวเองแล้วขั้นตอนถัดไปที่สำคัญไม่แพ้กันคือการเลือกเส้นทางใหม่ให้กับตัวเองอย่างชัดเจนซึ่งหมายถึงการนิยามให้ได้ว่าเวอร์ชันที่คุณอยากเป็นจริงๆนั้นหน้าตาเป็นแบบไหนไม่ใช่แค่ความรู้สึกว่าอยากดีขึ้นอย่างเลือนลางแต่ต้องเขียนออกมาให้เห็นภาพอย่างเป็นรูปธรรมเช่นคุณอยากมีสุขภาพแข็งแรงขึ้นไหมอยากเป็นคนที่ใจเย็นและมีสติมากขึ้นหรือไม่อยากกล้าพูดในที่ประชุมหรือกล้าแสดงออกมากขึ้นหรืออยากมีรายได้ที่มั่นคงและมากขึ้นกว่าเดิมเมื่อคุณรู้แล้วว่าเป้าหมายคืออะไรขั้นตอนถัดไปคือการเลือกนิสัยใหม่ที่จะช่วยสนับสนุนเป้าหมายนั้นโดยตรงเช่นถ้าคุณอยากสุขภาพดีขึ้นคุณอาจเริ่มจากการดื่มน้ำให้มากขึ้นหรือลุกเดินวันละ10 นาทีถ้าอยากใจเย็นขึ้นอาจเริ่มฝึกหายใจลึกๆก่อนตอบสนองสิ่งกระตุ้นเพราะในท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตไม่ใช่แรงบันดาลใจชั่วคราวแต่คือนิสัยเล็กๆที่คุณทำซ้ำทุกวันอย่างตั้งใจและสิ่งเล็กๆเหล่านั้นแหละที่มีพลังมากพอจะเปลี่ยนเส้นทางชีวิตคุณได้จริงและเมื่อคุณได้เลือกนิสัยใหม่ที่สอดคล้องกับเป้าหมายแล้วอย่าลืมว่าสิ่งเหล่านี้จะไม่มีวันเกิดผลถ้าคุณยังใช้ชีวิตอยู่บนพื้นฐานของความคิดเดิมๆที่ไม่เคยถูกตั้งคำถามหรือกลั่นกรองต่อให้นิสัยใหม่จะถูกออกแบบมาดีแค่ไหนถ้าระบบความเชื่อในสมองยังทำงานด้วยโปรแกรมเก่าๆที่เคยบอกคุณว่าคุณไม่ดีพอหรือคุณเปลี่ยนไม่ได้มันก็จะย้อนดึงคุณกลับไปที่จุดเริ่มต้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าฉะนั้นอย่าปล่อยให้ชีวิตของคุณต้องเดินหน้าไปด้วยโปรแกรมความคิดเดิมๆที่อาจถูกเขียนขึ้นตั้งแต่10 ปีที่แล้วโปรแกรมที่เต็มไปด้วยความเชื่อเก่าความกลัวเดิมๆหรือความรู้สึกไม่มั่นคงที่คุณซึมซับมาโดยไม่รู้ตัวและไม่ได้อัปเดตให้สอดคล้องกับตัวตนที่คุณอยากเป็นในวันนี้เพราะความจริงคือวันนี้คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนเดิมอีกต่อไปคุณไม่จำเป็นต้องยึดติดกับอดีตไม่ต้องนิยามตัวเองด้วยความผิดพลาดเก่าๆหรือคำพูดจากใครบางคนในอดีตที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเปลี่ยนไม่ได้ทุกเช้าที่คุณลืมตาตื่นขึ้นมาคือโอกาสใหม่ที่คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตในแบบที่คุณเลือกเองและไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ผ่านอะไรมาบ้างหรือเคยล้มเหลวกี่ครั้งไม่มีใครในโลกนี้ที่ช้าเกินไปสำหรับการเปลี่ยนแปลง
ตราบใดที่คุณยังหายใจอยู่ คุณก็ยังเริ่มใหม่ได้เสมอ และการเริ่มใหม่นั้น อาจเป็นจุดเปลี่ยนที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณก็ได้ ถ้าวันนี้คุณพร้อมเปลี่ยนตัวเอง ลองเริ่มจากการฝึก3 อย่างที่พูดไปวันนี้ แล้วมาบอกกันว่าได้ผลยังไง ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือส่งให้เพื่อนที่กำลังต้องการพลังใจ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ